ต่อไปนี้คือข้อควรปฏิบัติหากมีอาการคล้ายไข้หวัดหรือไม่สบายและข้อสังเกตอาการระหว่างไข้หวัดกับโควิด -19 ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมทสอบถามกับรักษาการนายแพทย์ทรงคุณวุฒิกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขและรองผู้อำนวยการโรงพยาบาลเวชศาสตร์เขตร้อนมหาวิทยาลัยมหิดลก็อาการของโควิดกับไข้หวัดหรือไข้หวัดใหญ่มีอาการที่คล้ายกันได้ค่ะคือโควิดสามารถมีอาการเหมือนไข้หวัดธรรมดาหรือว่าอาการของไข้หวัดใหญ่ได้ค่ะคือจริงๆมันเป็นโรคติดเชื้อทางระบบทางเดินหายใจเหมือนกันเพราะฉะนั้นอาการจะมาคล้ายๆกันครับอาจจะแยกกันยากไข้ต่ำๆก็เป็นได้ครับมีน้ำมูกเจ็บคอไอเสมหะหอบเหนื่อยได้อาการแยกกันลำบากมากครับแต่หลายคนแชร์ว่าโควิด -19 มีอาการแตกต่างและรุนแรงกว่านะครับคือในอาการเริ่มต้นเนี่ยก็จะไม่ต่างกันแต่เนื่องจากว่าโรคหวัดหรือหวัดใหญ่เนี่ยเป็นโรคติดต่อที่มีมานานแล้วในร่างกายของคนเราเนี่ยก็จะมีภูมิคุ้มกันอยู่ในระดับหนึ่งแต่สำหรับโควิดเนี่ยเป็นเชื้อไวรัสสายพันธุ์ใหม่ร่างกายของมนุษย์เนี่ยยังไม่มีภูมิคุ้มกันต่อเชื้อไวรัสนี้งั้นเวลาติดเชื้อเข้าไปในทางเดินหายใจเชื้อโรคก็สามารถที่จะลามเข้าไปสู่ปอดแล้วทำให้เป็นปอดบวมในอัตราที่มากกว่าไวรัสที่เป็นหวัดหรือว่าไข้หวัดใหญ่ทั้งหวัดหรือหวัดใหญ่นะคะก็สามารถที่จะเป็นปอดบวมได้ถ้าคนนั้นเนี่ยมีสุขภาพที่ไม่แข็งแรงมาก่อนก็อย่างเช่นคนที่เป็นกลุ่มเสี่ยงอย่างอายุมากหรือว่ามีโรคประจำตัวจะเริ่มมีอาการไอมีเสมหะมีอาการเจ็บหน้าอกมีอาการหอบเหนื่อยที่แชร์กันว่าโควิด -19 จะมีอาการท้องเสียด้วยล่ะครับไม่ใช่อาการสงสัยโควิดนะคะแต่การติดเชื้อไวรัสก็สามารถทำให้มีอาการท้องเสียได้ไม่ว่าจะเป็นหวัดหรือว่าเป็นไข้หวัดใหญ่อยู่ที่ว่าเชื้อไวรัสเนี่ยลงจากทางเดินหายใจเข้าไปสู่ทางเดินอาหารได้นะคะแต่ไม่ใช่อาการเด่นของการติดเชื้อทั้งโควิดหรือว่าไข้หวัดหรือไข้หวัดใหญ่นะคะสำหรับคนที่มีอาการไข้หรือไม่สบายในช่วงนี้ต้องปฏิบัติตัวอย่างไรครับ1ก็คือว่าเราต้องใส่หน้ากากก่อนเลยนะคะเพื่อป้องกันไม่ให้สารคัดหลั่งแพร่ไปยังคนอื่นได้ก็แนะนำให้พักรักษาตัวที่บ้านดูแลสุขภาพรับประทานยาแต่ถ้าเป็นอาการมากก็ต้องไปพบแพทย์ถ้าเกิดว่าไม่ได้มีประวัติเสี่ยงเนี่ยก็แนะนำให้สังเกตอาการตัวเองถ้าเกิดว่ามีอาการมากเป็นไข้ 1-2 วันยังไม่ดีขึ้นแนะนำให้มาพบแพทย์แล้วก็แจ้งอาการให้ชัดเจนว่าไปที่ไหนมาบ้างเดินทางไปต่างประเทศต่างจังหวัดหรือว่าไปสัมผัสกับกลุ่มเสี่ยงที่ไหนมาหรือเปล่าหรือว่ามีพฤติกรรมเสี่ยงตัวไหนหรือเปล่าครับแล้วใครบ้างครับที่ควรต้องรีบไปพบแพทย์ถ้าเกิดว่ามีอาการผิดปกติเช่นอ่อนเพลียมากซึมกินอาหารไม่ได้เลยมีไอมีหอบเหนื่อยผิดปกติเนี่ยถ้าอย่างนั้นก็มาพบแพทย์ก่อนได้เลยครับการตรวจโควิด -19 ถ้าเกิดเป็นกลุ่มเสี่ยงต้องสงสัยมีไข้แล้วก็มีอาการถ้าครบองค์ประกอบพวกนี้ครับก็จะจัดว่าเป็นผู้ป่วยที่จะต้องเฝ้าระวังก็อาจจะต้องถูกขอให้นอนกักตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเพื่อสังเกตอาการแล้วก็ตรวจยืนยันว่าผลมีการติดเชื้อโควิด -19 ไหมการแจ้งประวัติเสี่ยงจึงยังคงเป็นสิ่งที่สำคัญจะต้องถูกคัดกรองต้องถูกถามว่ามีประวัติเสี่ยงไหมการเดินทางไปต่างประเทศหรือว่าประวัติสัมผัสโดยตรงกับคนที่เป็นโรคนี้จริงๆเราจะแยกกันด้วยประวัตินี่แหละครับเพราะฉะนั้นประวัติสำคัญมากเป็นสิ่งที่ต้องบอกแพทย์เพราะเป็นประโยชน์แก่เจ้าตัวเองนี่แหละครับส่วนการดูแลตัวเองเพื่อลดความเสี่ยงโควิด -19 คุณหมอแนะนำดังนี้ตอนนี้ก็ควรที่จะงดเดินทางในประเทศที่มีการระบาดก็เลี่ยงที่จะไปในที่มีคนหมู่มากการดูแลสุขภาพร่างกายของเราให้แข็งแรงเพราะว่าถ้าเกิดสุขภาพเราแข็งแรงก็ป้องกันโรคติดเชื้อแล้วก็ป้องกันการที่จะเกิดโรคเรื้อรังโรคไม่ติดต่อในอนาคตได้ด้วยค่ะยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับช่วงก่อนแชร์สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์